มาทำอะไรครับพูดจิหันมาทำอะไรครับTennis, and this is basically a trial. Anyone, you play tennis? Oh wow, that's good. Anyone else play tennis? You play tennis? Wow, that's good. Anyone else? Okay. Oh, okay. I didn't see you. ยกทำไมจิ All right, so we have some people who play tennis, some kids who like tennis. Okay, now first of all, everybody knows me. I'm Harris. Some of you know me, some of you don't know me. Depends. But I'm here from iGenius Kids. Obviously, we are here to teach you some vocabulary, some lessons, have fun. Danai, he used to be a player. Now he's an ex-player, but he is a coach to many other players. He is ranked as number 77 in Thailand or around the world. And he is our best player since till date. Hopefully, you can be a good player, right? Alright, so let me introduce you to Dana. Please get one clap for Dana, please. So, today we come here to learn English and also to have fun, have some activities with the tennis class. Okay, Sam. Sam. Here. Together with Fuji. Okay, so the third group gonna beทีนี้ถ้าทำคนเดียวมันไม่สนุกใช่ไหมออกได้ของแล้วเอาตามเก็บลง4แล้วเอา4แล้วเร็วเราทีนี้ฟังดีถ้าโค้ชกล้องสั่งคำสั่งว่าเตรียมให้วิ่งมาหยิบบอลที่โค้ชกล้องเป็น1 ลูกหลังจากนั้นโค้ชกล้องจะสั่งคำสั่งที่2ว่าเล็งให้เราเอามือชี้เป้าหมายหันหน้าแบบนี้หันหน้าเหมือนกล้องยิง โอ้โดนแล้วพูดจิเย่เอาเลยวางฝังเลยเอาเร็ว เร็วเดี๋ยวหมดเวลาไปวางหยิบลูกใหม่หยิบบอลเตรียมแล้ว
เลยยกมือชี้ที่สีฟ้าได้ไหมทีนี้โชว์มีเบอร์สุดไหมสีฟ้ามองทำเอาที่ไหนเอาสีฟ้าไม่โดนสีเขียว โดนสี เอามีสีด้วย วันนี้ผมเรื่อยๆครับเดี๋ยวไปก่อนนะดีเสร็จแล้วเดี๋ยวไปออกโอเคปะใช่ครับเราจะต้องก้าวเท้าโอเคนะถูกต้องครับเดี๋ยวเราจะทำพร้อมกันนะครับเดี๋ยวครูจะทำให้ดูก่อนเริ่มจากท่าเรียนพร้อมก่อนที่จะตีฝั่งนี้อย่างนี้เขาเรียกโฟร์แฮนด์นะเราทำรู้ใช่ปะโฟร์แฮนด์แล้วแบ็คแฮนด์ครับแบ็คแฮนด์ด้านนี้ใช่ปะใช่ไหมครับด้านนี้โฟร์แฮนด์ด้านหน้าด้านนี้แบ็คแฮนด์ใช่ครับเดี๋ยวคุณสอนนะครับก่อนที่เราจะตีเราต้องเริ่มแต่ถ้าเรียนพร้อมกันนะใครทำได้พร้อมได้บ้างถูกต้องโอเคครับแล้วก็สปินใช่ไหมสปินถูกต้องเปิดไม้ด้วยใช่ไหมไม้ต้องมีอยู่หลังก่อนใช่ไหมไม้การซ้ายเลยครับการซ้ายเลยการซ้ายมันจะแต่งเยี่ยมครับถูกต้องเลยครับเมื่อแบบยันครับของทางชาโดว์สปิดเยี่ยมเปิดไม้ถอยหลังปล่อยมือครับดูการซ้ายครับทำอะไรมันต้องมีครับเอาซ้ายครับคราวนี้เอาเริ่มใหม่ไม่เป็นไรเอานี้กลับไปก่อนเอานี้กลับไปก่อนโอเคคราวนี้ครับกลับมานี้เอาด้านนี้ครับเอานี้กลับไปก่อนโอเคด้านนี้ก้าวมาครับฝั่งนี้ก้าวมาโอเคเอาซ้ายก้าวมานะครับเอามือไว้นี้นะซ้ายชี้บอลตรงนี้จะปล่อยตรงนี้เราจะตีบอลตรงนี้นะครับนี่ตรงนี้นะครับให้ปล่อยเด้งนะเด้งแล้วตีโอ้โหสวยมากครับเก่งมากเลย เย้ เก่งมากชาโดครับโอเค น่ารักมาก ชอบไม่เหมือนกันเลย เก่งมาก เป็นกลุ่มแรกที่ชอบไม่เหมือนกัน มาฝั่งนี้เลยค่ะ สุดยอดเลย แชร์วิ่งกันดีมากเอามาจากหัวปันเดี๋ยวให้เราออกไปข้างนอก ชอบพิกเจอร์สวย ชื่อรับได้ชื่อเลยรับได้แล้ว เรื่องไหม แบบนี้นะคะ ถ้าโค้ชต้องสั่งว่าเตรียมให้เราไปหยิบบอลเพิ่มหนึ่งลูกหลังจากนั้นโค้ชต้องมาสั่งว่าเล็งให้เราเอาบอลไปยืนข้างหน้า อย่างนั้นค่ะใช่ไหมเหมือนเราดูใช่ไหมเหมือนโอเคเหมือนเนาะ ฮัลโหล เก่งมาก
ง่ายอ่ะแหมเอาเอาไม่เข้าใจ ใครถูกใครชนะ เอาอีกไปเอาใหม่ยังยิงชุบโอเคนะจับสองมือประจำที่ค่ะ ไปเร็วไปเร็วเดินไปเร็ว เจอลูกบอลแบบนี้เอาไม้ไปเจอลูกบอลแบบนี้กลับมานะใช่1 2ไป โอ้ กลับมาเลย โอ้โห เก่งมากใจเก็บบอลสีส้มหน่อยค่ะ เอาสีส้มให้หมดเลยนะใครอยากมาอีกคะเฮ้ยถ้าใครสนุกตบมือหน่อย ขอบคุณ So kids, did you enjoy it? Did you have fun? Yes, you have fun? Alright, who wants to play tennis now? Who wants to play tennis? Everybody! Very good. Are you gonna join the class? Are you gonna join the lessons? Yes or no? Yes? Yes, okay, good. หวังว่าน้องๆทุกคนคงจะสนุกกับกิจกรรมที่ของด้านใน Tennis for Kids นะครับ ซึ่งก็ไหนใครสนุกยกมือขึ้น โอ้ยสนุกกันทุกคนเลยนะครับ ก็หวังว่าเราจะได้เจอกันอีกนะครับหวังว่าด้านใน Tennis for Kids กับ iGenius จะได้ทำกิจกรรมร่วมกันแบบนี้อีกนะครับ หวังว่าน้องๆทุกคนจะมีความสุขกับการออกกำลังกายกับการเล่นกีฬานะครับ ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยก็อย่างที่บอกก็คือสังคมเราน่าจะติดอยู่กับมือถือซะส่วนใหญ่นะครับ อยากจะให้น้องๆทุกคนหันออกมาออกกำลังกายกันมากกว่า แล้วก็ฝึกเรียนรู้ไม่ว่าจะเป็นทั้งภาษาอังกฤษ ไม่ว่าจะเป็นทั้งเรื่องของการเล่นกีฬาต่างๆให้ดีขึ้นนะครับทุกอย่างเราเรียนรู้ไม่มีวันจบสิ้นอยู่แล้วนะครับ ก็ขอให้น้องๆทุกคนโตไปเป็นเด็กที่มีคุณภาพของสังคมครับ